สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทุ่มเงินสร้าง 45 ล้าน อ้อนภรรยาขอมีลูกเพิ่ม เปิดบ้านเจมส์เรืองศักดิ์ทุ่มเงินสร้าง 45 ล้าน เรียกว่าเป็นอีกคู่ที่มีครอบครัวที่อบอุ่นสำหรับคู่ของเจมส์เรืองศักดิ์กับภรรยาคู่ชีวิตครูก้อยและลูกสาวตัวน้อยน่ารักน้องเมดา ก่อนหน้านี้เจมส์เพิ่งโพสต์หวานครบรอบแต่งงาน 6 ปี รวมถึงเจมส์และครูก้อยเพิ่งจะกลับไปพักผ่อนที่บ้านเกิดคุณตาคุณยายที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนานหลายเดือนล่าสุดยกครอบครัวกลับมากรุงเทพและได้เห็นเจมส์ออกมาอัปเดตภาพที่กำลังไปตรวจดูบ้านหลังใหม่กำลังก่อสร้างริมทะเลสาบตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วดูจากแคปชั่นคงไม่ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ใครเป็นคนออกความคิดสมกับเป็นสามีแห่งชาติอีกคนเจมส์เรืองศักดิ์กับแคปชั่นว่าจงตามใจภรรยาเถิดแล้วคุณจะได้ดีโฮม 2022 และโพสต์ต่อมาของเจมส์เผยให้เห็นภาพบ้านหลังงามริมทะเลสาบที่ตอนนี้คืบหน้าไปเยอะแล้วแถมยังหลังใหญ่มากๆบ้านของเราเป็นรูปเป็นร่างแล้วเราทั้งคู่มีความฝันจะตื่นเช้าพาเจ้าตัวเล็ก2 จิ๋วมานอนรับแดดอ่อนๆกัน4 คนพ่อแม่ลูกที่ริมทะเลสาบหน้าบ้านด้วยกันทำงานมาทั้งชีวิตขอยกให้ภรรยาหมดกลายเป็นคนติดลูกไปแล้วเรียกว่าคุณแม่ยังบอกว่าปล่อยๆบ้างย่าแทบจะไม่ให้แตะแล้วตอนนี้เราก็กังวลไปหมดว่าจะล้มไหมน่าจะคว่ำไหมโน่นนี่ไหมเราบอกว่าคุณครูมีผู้ปกครองเข้าโรงเรียนด้วยได้ไหมด้วยความว่าอยากไปดูแลเขาที่โรงเรียนแต่โรงเรียนก็ดีนะให้ผู้ปกครองเข้าไปนั่งเรียนด้วยคิดว่าสัก6 เดือนหรือ1 ปีถ้าเขาเริ่มปรับตัวได้ก็จะปล่อยให้เขาไปเรียนคนเดียวขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามทูเดย์ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ